นี่ครับงานเสี่ยงตายเบิร์ดใจเย็นๆให้อภัยแล้วขึ้นมาก่อนอย่าไปทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น นี่ครับถอดไปออกครับนี่ไป2 เส้นนี่ไป2 เส้นตัวนี้แล้วก็เสาสีแดงนี่ถอดออกให้หมดมาดูความบาดเสียวคุณอ่ะเกิดมาก็ไม่เคยทำงานแบบนี้นะเพิ่งมาเจอนี่แหละ